A Gentle Reminder หนังสือที่จะมาย้ำเตือนถึงคุณค่าชีวิตและความหมายของการมีชีวิตอยู่ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือที่ให้เราได้กลับมาทบทวนคุณค่าของการมีชีวิตครับหากตอนนี้เรารู้สึกไม่เคารพตัวเองหากตอนนี้เรารู้สึกว่าเรากำลังเจออุปสรรคในชีวิตถาโถมเข้ามาหนังสือเล่มนี้จะกลายเป็นเพื่อนปลอบประโลมที่ดีเล่มหนึ่งครับดังนั้นในเอพิโซดนี้เนื้อหาไม่เครียดครับผมอยากให้คุณผู้ฟังได้มาทบทวนถึงความหมายในการมีชีวิตอยู่ผ่านหนังสือ A Gentle Reminder ครับ You are listening to The Library Podcast. The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กัน A Gentle Reminder เป็นหนังสือภาษาต่างประเทศที่ผมมีโอกาสได้อ่านครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่สามารถตอกย้ำและทำให้เราได้กลับมาทบทวนความหมายของการมีชีวิตอยู่ได้ดีเล่มหนึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับไบอันซาสปาราซิโนผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่หากให้ผมพูดถึงหนังสือที่ย้ำเตือนถึงคุณค่าและการเคารพตัวเองหนังสือเล่มนี้คือคำตอบครับเพราะว่าหากให้ผมอธิบายถึงความหมายของการมีชีวิตเป็นประโยคสั้นๆก็คือ life is suffering ครับชีวิตคือความเจ็บปวดเราจะต้องเจอความเจ็บปวดในชีวิตแน่ๆนั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ซึ่งวิธีการที่เราจะรับมือกับสถานการณ์ก็แตกต่างกันไปตามประสบการณ์ตามมุมมองและบริบทแต่แน่นอนไม่ใช่ทุกช่วงเวลาที่เราจะมีความสุขบางช่วงเวลาเราต้องการแรงบันดาลใจบางช่วงเวลาเราสูญเสียความเคารพในตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถดึงความรู้สึกดีๆกลับคืนมาได้เสมอครับอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ดังนั้นในเอพิโซดนี้เป็นโอกาสดีที่ผมจะนำหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังได้ทบทวนความหมายของการมีชีวิตอยู่ฉะนั้นล่ะครับหากตอนนี้ท่านกำลังรู้สึกหวาดกลัวไม่เคารพตัวเองผิดหวังเราจะมาฟังพอดแคสต์เอพิโซดนี้ไปด้วยกัน Your dreams, goals and aspirations are too important to be muffled by fear of what could go wrong ความฝันเป้าหมายและความทะเยอทะยานของท่านสำคัญเกินกว่าที่จะถูกบดบังด้วยการกลัวความผิดพลาดชีวิตของเรามีความกลัวเสมอแต่เราก็มีความกล้าหาญเช่นกันหากตอนนี้เรากำลังผิดหวังหรือหวาดกลัวเราสามารถโฟกัสที่ความกล้าหาญได้ผมจึงได้ถอดบทเรียนมาเป็น4ข้อครับเพราะจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้มีบทเรียนที่ลึกซึ้งที่เราสามารถค้นพบได้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่บทเรียนข้อที่1กันคุณไบอันซ่าเขาได้ตอกย้ำถึงการเคารพคุณค่าของการมีชีวิตและการที่เราจะเคารพตัวเองได้กฎข้อที่1ที่เราจะต้องมีก็คือ invest in yourselfลงทุนในตัวเองครับถ้าเราไม่ลงทุนในตัวเองเราจะไม่มีความสุขเพราะการลงทุนคือการพัฒนาตัวเองมันคือวิวัฒนาการในชีวิตเราจึงต้องเกิดมาเพื่อลงทุนในตัวเองครับนี่คือการลงทุนที่คนสำเร็จจะให้คำแนะนำเสมอผมเองก็เคยพูดเรื่องนี้ค่อนข้างหลายครั้งแต่จริงๆแล้วการลงทุนในตัวเองเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาขัดเกลาอยู่ตลอดเวลามันไม่มีเส้นชัยครับเพราะนี่คือการลงทุนที่ท่านไม่มีทางขาดทุนการลงทุนที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้คือการลงทุนในตัวเองยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่สิ่งที่เราได้รับก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเพราะการลงทุนในตัวเองส่วนหนึ่งมันคือการเรียนรู้ครับไปเจอประสบการณ์อ่านหนังสือพบเจอบทเรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จนั่นคือการลงทุนบางทีอาจจะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับการลงทุนในตัวเองเสมือนกับการติดอาวุธเพื่อที่จะยกระดับชีวิตให้ตัวเองมันเป็นตัวการันตีว่าเรามีความสามารถที่จะรับมือและต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพื่อไปถึงจุดหมายที่เราวางไว้หากในตอนนี้เรากำลังหวาดกลัวหรือเจออุปสรรคแล้วรู้สึกว่าไม่สามารถก้าวผ่านไปได้มันคือภาพสะท้อนที่ดีที่กำลังบอกว่าเรายังลงทุนในตัวเอง
ไม่มากพอครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถฝึกกันได้เราสามารถเริ่มต้นลงทุนในตัวเองเก็บออมความสามารถวันละเล็กวันละน้อยได้และเมื่อเรามีความรู้มากพอเราจะเคารพตัวเองเราจะมีความมั่นใจเราจะกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรลงทุนกับตัวเองเพราะถ้าเราไม่เคยลงทุนกับตัวเองแล้วไปลงทุนกับสิ่งที่เป็นโลกภายนอกอีกไม่นานคุณก็จะค้นพบกับความว่างเปล่าเพราะท้ายที่สุดแล้วอิสรภาพความมั่งคั่งความสำเร็จจะไปได้ไม่เกินขอบเขตความรู้ที่เรามีนี่คือกฎของโลกใบนี้ครับผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่2บทเรียนที่ผมได้ถอดมาก็คือ set clear boundaries กำหนดขอบเขตในชีวิตให้ชัดเจนส่วนหนึ่งมันคือการตั้งเป้าหมายอีกส่วนหนึ่งมันคือการรู้จักตัวเองครับคนที่ไม่รู้จักตัวเองต่อให้จะลงมือทำอะไรก็ตามก็จะรู้สึกกับความว่างเปล่าผมชอบเรื่องราวหนึ่งก็คือเขาได้บอกไว้ว่าการขยันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้วความสำเร็จต้องใช้ความขยันต้องใช้ความมุมานะแต่สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก่อนจะไปขยันกับอะไรก็ตามก็คือรู้จักตัวเองครับการรู้ตัวเองคือจุดแรกที่เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากตำราความสำเร็จเกือบทุกเล่มจะให้ความสำคัญกับ self awareness ครับการรู้ค่านิยมเป้าหมายและรู้ตัวเองสิ่งเหล่านี้แหละครับจะหล่อหลอมความเชื่อมั่นในชีวิตตามมาในภายหลังและถ้าเรารู้ตัวเองมากพอเราจะขยันถูกจุดเราจะรู้ว่าเราควรทุ่มแรงเวลาและพลังงานไปกับอะไรนี่คือความสำคัญของการรู้ตัวเองครับส่วนหนึ่งเป็นความจริงครับเรายังใช้ชีวิตอยู่ได้ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นแต่เราจะไม่มีทางใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมได้เลยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นใครในอนาคตการศึกษาในปี 2020 ครับอันนี้เป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเลเดนประเทศเนเธอร์แลนด์ครับเขาได้ทำการทดสอบและพบว่ากลุ่มคนที่ขาดการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนในชีวิตเช่นเขาไม่รู้ว่าเขาอยากจะทำงานเป็น number one ในเรื่องอะไรเขาไม่รู้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่ดีกับชีวิตเขาไม่ได้กำหนดครอบครัวในฝันเขาไม่รู้ว่าจะต้องคบเพื่อนแบบไหนคนที่ไม่มีขอบเขตในชีวิตจะเจอกับความอ่อนล้าทางอารมณ์และเกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมาเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ในขณะเดียวกันคนที่มีขอบเขตที่ชัดเจนรู้เป้าหมายรู้วิสัยทัศน์ของตัวเองเขาจะใช้ชีวิตด้วยการมีค่านิยมที่ชัดเจนเขาจะรู้ว่าเขาจะเป็นใครคนกลุ่มนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะทำสิ่งเหล่านั้นในช่วงเวลาที่ถูกต้องเสมอเขาจะมีไทมิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่าคนอื่นๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรู้ตัวเองก็คือเราจะรู้ว่าเราควรปฏิเสธอะไรคนเก่งคือคนที่กล้ารับทุกโอกาสแต่คนที่ยอดเยี่ยมคือคนที่กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่แล้วเอาสิ่งที่ใช่เข้ามาจริงๆครับนี่คืออีกบทเรียนหนึ่งที่เราจำเป็นต้องฝึกดังนั้นกฎข้อที่2ผมอาจจะมีแบบฝึกหัดเล็กๆให้คุณผู้ฟังลองคิดตามดูนะครับค่านิยม3คำในชีวิตของท่านคืออะไรบางคนอาจจะเป็นความซื่อสัตย์สุขภาพครอบครัวบางคนอาจจะเป็นความร่ำรวยอะไรก็ได้ครับเราสามารถเลือกค่านิยมมาได้3อย่างแล้วลองดูว่าเราใช้ชีวิตตามค่านิยมที่เราตั้งไว้หรือเปล่าสมมตินะครับหากค่านิยมผมคือความซื่อสัตย์นี่จะเป็นค่านิยมที่ผมไม่สามารถแหกกฎในชีวิตได้เพราะถ้าผมแหกกฎค่านิยมนี้ผมจะสูญเสียความเคารพตัวเองครับแต่เมื่อไรก็ตามถ้าเราใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเองเราจะเคารพตัวเองเราจะรู้ว่าเราควรจะใช้เวลาไปกับอะไรครับผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่3กับ a gentle reminder ครับ make time for self care หาเวลาดูแลตัวเองกฎในการดูแลตัวเองผมถอดบทเรียนมาเป็น4อย่างผมชอบ 4 interior empires ชีวิตของเราจะมีอยู่4มิติที่ต้องจัดสมดุลให้ดีครับ1คือ mindset ครับสติปัญญาพัฒนาได้ด้วยการเรียนรู้และฝึกฝนมิติที่2 health set สุขภาพครับพัฒนาได้จากการสร้างสมดุลในไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิต3 soul set จิตวิญญาณครับพัฒนาได้จากการเรียนรู้ตัวเองรู้ถึงวิสัยทัศน์และเป้าหมายในชีวิตและ4คือ heart set ครับจิตใจครับพัฒนาได้จากการฝึกฝนในการขอบคุณและมองโลกในแง่ดีชีวิตของเราจะมี4มิติที่ต้องเรียนรู้และทำให้ดีครับผมจะถามคุณผู้ฟังว่าทั้ง4มิติในชีวิตของท่านจัดสมดุลไว้ดีหรือยังบางครั้งเราอาจจะทำงานมากจนละเลยสุขภาพบางครั้งเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีความโกลาหลจนละเลยจิตวิญญาณเราอาจจะทบทวนตัวเราน้อยลงกว่าเมื่อก่อนมากหรือบางทีเราอาจจะปล่อยให้จิตใจหรือฮาร์ทเซตของเรามองโลกในแง่ลบและก็ไม่ได้พึงพอใจในชีวิตเลยถ้าเราขาดสมดุลมิติใดมิติหนึ่งไป
เราจะไม่มีความสุขครับผมเองก็มีโอกาสได้เรียนบทเรียนนี้จากหนังสือ The 5 AM Club ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังหลายท่านเข้าใจบทเรียนนี้กันอย่างลึกซึ้งทุกคนเลยเพราะ4มิตินี้เราต้องจัดสมดุลให้ดีครับมีทั้งสติปัญญาสุขภาพจิตวิญญาณและก็จิตใจหากเราดูแลทั้ง4อย่างนี้ได้ดีเราจะมี private victory ในชีวิตของตัวเองแล้วเจ้า private victory ก็จะถูกเอาไปนำเสนอให้กับ public victory ถูกเอาไปนำเสนอให้กับโลกใบนี้ใครก็ตามที่ดูแล private victory ของตัวเองได้ดีเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จและในอนาคตเขาจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนี่คือการดูแลชีวิตของตัวเองให้ยอดเยี่ยมครับการให้เวลากับตัวเองเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ดีที่สุดที่เราต้องทำให้เป็นครับบทเรียนข้อสุดท้ายจากหนังสือ A Gentle Reminder ครับ Know Your Worth รู้จักคุณค่าของตัวเองในข้อนี้ตรงตัวครับเราจำเป็นมากที่จะต้องใช้ความมั่นใจในการประสบความสำเร็จไม่มีความสำเร็จไหนที่ถูกสร้างขึ้นจากการไม่เชื่อมั่นในตัวเองเพราะท้ายที่สุดครับทุกความสำเร็จต้องพึ่งพาความมั่นใจและความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาครับหากผมอยากจะประสบความสำเร็จผมอยากจะเป็นคนมั่งคั่งแต่ทุกวันนี้ผมยังดูถูกคนรวยผมยังโทษชี้นิ้วโทษระบบโทษคนอื่นโทษเศรษฐกิจก็ไม่มีทางที่ผมจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมฝันแต่เมื่อใดก็ตามที่ผมเริ่มต้นรับผิดชอบชีวิตเริ่มต้นให้คุณค่าในชีวิตของตัวเองเมื่อนั้นแหละครับเมื่อโลกภายในของผมได้ถูกเปลี่ยนโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามเขาจึงได้บอกว่าอย่าประเมินตัวเองต่ำจนเกินไปเราทุกคนมีศักยภาพมากพอที่จะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตบางทีเราอาจจะเชื่อว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีต้นทุนที่ดีกว่าเขามีพรสวรรค์ที่ดีกว่าแต่ถ้าหากคุณผู้ฟังได้ฟังพอดแคสต์มาตั้งแต่แรกเริ่มหรือได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จไม่มีเล่มไหนที่บอกว่าความสำเร็จต้องพึ่งพรสวรรค์หรือต้นทุนชีวิตเลยครับแต่มันต้องพึ่งความเชื่อมั่นพึ่งระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตและก็พึ่งความรู้ครับดังนั้นไม่มีเหตุผลเลยครับที่เราจะเคลือบแคลงใจในความสามารถของตัวเองจงเคารพในตัวเองเรารู้ว่าตัวเรามีคุณค่าเสมอเรามีศักยภาพและภูมิใจในตัวเองใครที่รู้จักคุณค่าของตัวเองก็จะรักตัวเองเป็นกล้าที่เผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆเขากล้ายอมรับความแตกต่างและความคิดเห็นของผู้อื่นแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่มีความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำหรือมี low self esteem จะมีทัศนคติเชิงลบต่อผู้อื่นและตัวเองไม่มั่นใจกลัวความผิดพลาดจะใช้คำพูดที่บั่นทอนความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่นเขาจะรู้สึกว่าเขาดีไม่พอเขาจะกลายเป็นภาระในชีวิตของตัวเองนี่คือสิ่งที่อันตรายจากการไม่เคารพตัวเองครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม self esteem เป็นอะไรที่สำคัญมากแต่ทุกท่านครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเคารพตัวเองไม่ได้ถูกสร้างจากความคิดเห็นของผู้อื่นแต่ถูกสร้างมาจากความคิดภายในของเราเองมันมาจากภายในครับหากปลายทางของเราคือการประสบความสำเร็จในชีวิตการรู้คุณค่าของตัวเองถือเป็นสิ่งสำคัญในการกำหนดเป้าหมายเพื่อบรรลุความสำเร็จและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเน้นย้ำค่อนข้างบ่อยก็คือหากในตอนนี้เรายังรู้สึกไม่เคารพตัวเองไม่เชื่อมั่นหรือไม่มั่นใจจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เก่งไม่ได้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีพรสวรรค์แต่เป็นเพียงเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้มากพอเท่านั้นเองครับความรู้ครับท้ายที่สุดนี้ครับหนังสือ A Gentle Reminder ก็ได้ตอกย้ำไว้ว่าเพราะสิ่งงดงามอยู่ในตัวเราทุกคนกำลังรอให้เรามองเห็นเราไม่ต้องเก่งไม่ต้องมีเหมือนใครเลยเราต่างมีแสงสวยงามในชีวิตของเราเองเราคือดอกไม้ดอกหนึ่งที่กำลังรอวันผลิบานในช่วงเวลาที่เหมาะสมในชีวิตครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ A Gentle Reminder นะครับหากให้ผมพูดถึงหนังสือที่ให้กำลังใจเราผมว่าหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์เป็นอีกเล่มหนึ่งที่พอผมได้อ่านรู้สึกเคารพในชีวิตมากขึ้นรู้สึกถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่มากขึ้นและผมมั่นใจว่าเมื่อคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ท่านจะรับรู้ได้ถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่จากหนังสือเล่มนี้ครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ A Gentle Reminder เพื่อที่จะตอกย้ำคุณค่าในชีวิตคุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเป็นอิสระครับหรือถ้าหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับ Audio Book หนังสือภาษาต่างประเทศคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษนะครับเพราะเรามีความเชื่อมั่นในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เหมือนกันและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ